คุณมาที่นี่ได้ยังไง ก็ฉันเป็นคุณก็ฉันเป็นคนก็ไม่มีก็ด้วย ในความจริงที่คุณพูดถึงแอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ